Welcome to Dr. M Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกับรายการ Dr. M Podcast กับผมหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในชื่อตอนที่ว่าหลายคนเนี่ยอยากฟังตอนนี้มากๆนะครับโรคอ้วนนะครับวันนี้หมอขอตั้งชื่อตอนว่าโรคอ้วนปฐมบทนะครับเราจะมาเรียนรู้รากฐานของโรคอ้วนต่างๆโรคอ้วนทั้งหลายหรือภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะน้ำหนักมากหรือภาวะ obesity หรือที่เรียกว่าโรคอ้วนเนี่ยชักนำไปสู่ภาวะอื่นๆหรือโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคไขมันโรคหลอดเลือดในสมองตีบแตกตันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับโรคปวดข้อต่อโรคภูมิแพ้โรคภูมิต้านทานต่ำโรคนอนหลับไม่ดีโรคสมองเสื่อมโอ้โหหมอสาธยายได้เนี่ยเป็นวันๆเลยว่าโรคอ้วนเนี่ยก่อให้เกิดโรคอะไรกับร่างกายเราบ้างนะครับวันนี้เรามาเริ่มตอน101ก็คือปฐมบทกันว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เราเป็นโรคอ้วนเนี่ยเราควรจะมารู้จักร่างกายเรานะครับว่าอะไรหรือฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราเนี่ยที่ควบคุมกระบวนการเผาผลาญและการทำงานของร่างกายเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคอ้วนนะครับวันนี้หมอจะมาคุยถึงฮอร์โมนหลายตัวทีเดียวนะครับถ้าใครมีปากกานะครับคุณผู้ฟังสามารถเอาขึ้นมาจดได้นะครับหมอจะให้คีย์เวิร์ดเอาไว้เผื่อเราจะไปเรียนรู้นะครับหรือเราจะไปเซิร์ชเพิ่มเติมว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับคุณหมอครับนะครับถ้าพวกผมรู้แล้วเนี่ยจะดียังไงคุณหมอคะถ้ารู้แล้วจะใช้ประโยชน์อย่างไรอย่างน้อยๆนะครับถ้าเรารู้ว่าอะไรคือสาเหตุเราก็จะสามารถควานหาช่วยกันป้องกันโรคอ้วนได้ตั้งแต่ต้นเหตุไงครับนะครับเรามาเริ่มจากส่วนบนสุดก่อนเลยคือสมองนะครับคนเราเนี่ยเวลาเราหิวหรือเราไม่หิวเรียกว่าเราหิวหรือเราอิ่มเราจะมีฮอร์โมนอยู่2ตัวนะครับ2ฝั่งต้องเรียกว่า2ฝั่งนะครับฝั่งที่หลั่งออกมาปุ๊บทำให้เราหิวทำให้เราอยากกินทำให้เราอยากอาหารกับอีกฝั่งหนึ่งคือหลั่งออกมาปุ๊บทำให้เราอิ่มทำให้เราหยุดกินในสมองคนเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Neuropeptide Y นะครับหรือ NPY นะตัวเนี้ยหลั่งออกมาจากสมองนะครับทำให้เราหิวเวลาเราอดอาหารเวลาเราไม่มีอาหารกินเวลามนุษย์เราอดอยากก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเพื่อทำให้เราอยากกินต้องกินเพื่อความอยู่รอดนะครับฮอร์โมนตัวนี้เวลาหิวเขาก็หลั่งออกมานะครับเวลาเครียดคิดมากเขาก็หลั่งออกมาแย่เลยใช่ไหมฮะเวลาเราเครียดเวลาเราคิดมากฮอร์โมน NPY หรือ Neuropeptide Y เนี่ยก็หลั่งออกมาทำให้เรากินและเวลาฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมาเสร็จเนี่ยหมอเคยเล่าไปหลายตอนเวลาเราหลั่งฮอร์โมนเครียดเนี่ยเราจะกินอะไรครับเราจะกินหวานๆเราจะกินมันๆเราจะกินเค็มๆเราจะกินแป้งกินน้ำตาลเยอะประมาณนี้นะครับแสดงว่าเวลาเราเครียดหรือเราอดอาหารนานๆเนี่ยสมองก็จะหลั่งฮอร์โมน Neuropeptide Y หรือ NPY ออกมานะครับทำให้เราอยากกินอาหารไม่ดีอาหารที่อ้วนเกินอาหารที่มันเกินทำให้เราเกิดไขมันสะสมนะครับโดยเฉพาะไขมันที่น่ากลัวมากๆเนี่ยเรียกว่าไขมันในช่องท้องนะครับหรือที่เรียกว่า visceral fat เป็นไขมันที่น่ากลัวมาก visceral นะครับ visceral fat คือไขมันที่เกาะอยู่ข้างในครับอยู่หลังกล้ามเนื้อนะแสดงว่าเราอยากจะรู้จัก visceral fat เนี่ยคือเราจับไปเจอไขมันในชั้นผิวหนังนะครับเขาเรียก subcutaneous fat นะครับแล้วก็จะเจอกับกล้ามใช่ไหมฮะถ้าเราเอามีดแทงทะลุกล้ามให้เข้าไปในช่องท้องหรือลำไส้เราถึงจะเจอกับ visceral fat นะครับ visceral fat คือ fat ที่อยู่ข้างในเกาะอยู่กับลำไส้เกาะอยู่กับตับเกาะอยู่กับตับอ่อนก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายเพราะเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ไปอุดตรงนั้นไปอุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น Neuropeptide Y เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนฝั่งฮอร์โมนหิวกระตุ้นให้เรากินนะครับการทำให้ฮอร์โมนตัวนี้ดีก็คือเวลาบางคนอดอาหารนานๆเนี่ยไม่ดีแหละนะครับถ้าอดอาหารเกินประมาณ20ชั่วโมง24ชั่วโมงฟาสติ้งนานๆเข้าก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้ทำให้เราหิวมากจนเราตะบะแตกไงครับเวลากลับมากินเนี่ยเราก็กินเยอะเกินไปนะครับการทำให้ฮอร์โมนตัวนี้ชะลอให้เขาไม่หลั่งเยอะก็คือการรับประทานโปรตีนนะครับแบ่งจานหนึ่งเลยนะครับครึ่งหนึ่งควรจะเป็นไฟเบอร์หรือเป็นผักนะครับถ้าเป็นผักเนี่ยก็จะช่วยทำให้อิ่มท้อง
อีก 25%เนี่ยต้องเป็นโปรตีนนะครับแต่หมออยากจะเน้นให้เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพเช่นโปรตีนจากปลาเพราะว่าไม่อ้วนนะครับโปรตีนจากถั่วและธัญพืชแบบนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนได้เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่อดอาหารนานนะครับฮอร์โมนสมองฝั่งดีบ้างคือฝั่งที่หลั่งออกมาแล้วเนี่ยช่วยรักษาโรคอ้วนก็คือทำให้เราอิ่มนะครับก็จะมีฮอร์โมนชื่อโคโลซิสโตไคนินนะครับหรือ CCK จดไว้นะครับเปปไทด์ YY หรือว่า PYY นี่คือฮอร์โมนในสมอง2ตัว3ตัว4ตัวจริงๆมีเยอะนะครับหมอจะเอาตัวสำคัญมาเล่าคราวนี้พอเรารู้จักฮอร์โมนที่เกี่ยวกับหิวเกี่ยวกับอิ่มในสมองและเราก็เลื่อนลงมานะครับคราวนี้เรามาถึงที่อวัยวะภายในก็คือในตับไตไส้พุงในลำไส้เรานะครับตับอ่อนทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาหลายคนรู้จักนะครับอินซูลินเนี่ยสร้างจากเบต้าเซลล์ในตับอ่อนนะครับควบคุมการจัดเก็บน้ำตาลควบคุมการจัดเก็บไขมันเอาไปเก็บเป็นพลังงานให้ร่างกายเอาไว้ใช้แต่คนส่วนใหญ่เป็นไงครับทานเกินไปนะครับเขาเก็บแล้วเก็บอีกเก็บอีกเก็บแล้วก็ไม่มีที่จะเก็บแล้วเพราะเราเติมไปเยอะมากกว่าที่เราใช้นะครับเมื่ออินซูลินมากขึ้นเป็นไงครับก็ล้นในร่างกายทำงานเริ่มผิดปกติก่อให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือที่เรียกว่าอินซูลินรีสิสแตนต์นะครับแสดงว่าตับอ่อนหลั่งอินซูลินออกมาอินซูลินกลับดื้อซะแล้วหลั่งมาเยอะก็ไม่ทำงานเก็บน้ำตาลหลั่งมาเยอะก็ไม่ทำงานเก็บพลังงานทำให้พลังงานล้นนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดโรคเบาหวานในที่สุดทำให้ก่อให้เกิดโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทำให้เกิดโรคเมตาบอลิกซินโดรมหรือโรคเผาผลาญผิดปกติก่อให้เกิดโรคอ้วนนั่นแหละครับนะครับการรักษาให้อินซูลินหลั่งออกมาดีเนี่ยเราต้องระมัดระวังอาหารมากๆอาหารที่ทำให้อินซูลินเสียตับอ่อนเสียการทำงานเปลี่ยนไปก็คืออาหารประเภทน้ำตาลเยอะๆนะครับโดยเฉพาะไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปนะครับมีอยู่ในขนมนมเนยมีอยู่ในเครื่องดื่มต่างๆต้องอ่านข้างๆฉลากนะครับว่าถ้ามีไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปอยู่เนี่ยต้องระวังมากๆชื่อย่อเขาจะชื่อว่า HFCS นะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่ทำให้อินซูลินหรือภาวะการจัดเก็บน้ำตาลเสียไปก็คือทรานส์แฟตนะครับทรานส์แฟตนะมาการีนนะครับจังก์ฟู้ดต่างๆเนี่ยต้องระวังมากๆนะครับเราอาจจะช่วยอินซูลินโดยการรับประทานอาหารที่เป็นกู๊ดแฟตนะครับเช่นโอเมก้า3นะครับอยู่ในปลาต่างๆอยู่ในถั่วอยู่ในธัญพืชและออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเติมแมกนีเซียมด้วยนะครับแมกนีเซียมช่วยการทำงานของอินซูลินได้เช่นกันอันนี้คือฮอร์โมนคุมน้ำตาลนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่งของในระบบช่องท้องกันบ้างก็คือกลูคากอนไลค์เปปไทด์1นะครับหรือ GLP-1 นะครับตัวนี้สร้างจากแอลเซลล์ในลำไส้เล็กในลำไส้ใหญ่อันนี้คือถ้าหลั่งเยอะดีอินซูลินหลั่งเยอะไม่ดีใช่ไหมฮะ GLP-1 นี่หลั่งเยอะดีคือทำให้อิ่มคุมระดับน้ำตาลนะครับเมื่อไหร่ที่ GLP-1 เพิ่มขึ้นก็คือเรากินโปรตีนชนิดดีเช่นกินปลาเช่นกินโปรตีนจากผักจากพืชนะครับงดการรับประทานอาหารที่ก่อให้เกิดอาการอักเสบนะครับคนบางคนเนี่ยหรือคนบางกลุ่มเนี่ยจะมีอาหารที่ไม่ถูกจริตกับพันธุกรรมตัวเองนะครับอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการเจาะดูนะครับอย่างหมอเองเนี่ยหมอไม่ย่อยนมสัตว์นะครับไม่ย่อยนมวัวนมแพะนมแกะนมม้านมแมวหมอกินเข้าไปก็อักเสบหมอก็ต้องงดกินคนบางคนแพ้กลูเตนหรือว่าความเหนียวที่อยู่ในแป้งฝรั่งไม่ว่าจะเป็นขนมปังแป้งพาสต้าแป้งพิซซ่าก็ต้องหยุดอาหารเหล่านั้นคนบางคนแพ้ไข่คนบางคนแพ้เม็ดมะม่วงหินมะพร้าวคนบางคนแพ้แพ้เยอะไปหมดนะครับนั่นก็คืออาหารก่อการอักเสบถ้าเราอักเสบมากๆเราก็จะเป็นโรคใช่ไหมครับเราก็จะปวดเมื่อยปวดตัวสิวขึ้นนะครับเป็นไมเกรนปวดประจำเดือนก็มีหลายสาเหตุนะครับหลักการในการช่วยเพิ่ม GLP-1 ก็คือกินพืชผักเยอะๆล่ะครับกลับไปเมื่อกี้ที่หมอเล่าว่ากินทุกอย่างกินทุกมื้อต้องมีผักครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อไหร่มีผักครึ่งหนึ่งก็คือมีไฟเบอร์ครึ่งหนึ่งอีก 25% เป็นโปรตีนที่ดีอีก 25% เป็นแป้งหรือน้ำตาลได้นะครับไม่ได้แปลว่าห้ามกินน้ำตาลกินเป็นเส้นหมี่กินเป็นข้าวกล้องกินเป็นข้าวขาวกินเป็นเส้นเล็กกินเป็นแป้งต่างๆไม่เกิน1 ใน 4ของจานเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากระบบย่อยอาหารเราคราวนี้เราขยับไปสู่จุดสำคัญเลยก็คือแล้วเซลล์ไขมันต่างๆที่เราเลี้ยงเขาจนโตไม่ว่าจะเป็นแขนโตขาโตเซลลูไลท์มาเนี่ยเขาทำงานอย่างไร
นะครับไขมันเนี่ยมี2ชนิดนะครับก็คือ brown fat ไขมันสีน้ำตาลแล้วก็ white fat ไขมันสีขาว brown fat นี่มีเยอะๆตอนเราเด็กฮะเป็นไขมันชนิดดีนะครับสีเขาออกน้ำตาลเนี่ยเพราะชื่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาชื่อว่า iron rich mitochondria ก็คือใน brown fat เนี่ยมีตัวเผาที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบเนี่ยเยอะนะครับตัว brown fat ดียังไงก็คือเป็นไขมันที่มีเม็ดเล็กๆเยอะๆอยู่ในเซลล์แล้วก็มีตัวเผาเยอะๆถ้ามีไขมันดีตัวนี้มากก็จะช่วยเผาไขมันได้มากช่วยเพิ่มการเผาผลาญช่วยเพิ่มการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเรามีเยอะตอนเด็กแล้วค่อยๆน้อยลงอันนี้ตามการวิจัยนะครับมาถึง white fat หรือไขมันขาวที่เรามีกันเยอะเลยแหละครับกำลังประสบปัญหาอยู่ทั่วโลกก็คือโรคอ้วนที่โจมตีมนุษย์นะครับใน white fat หรือไขมันขาวเนี่ยก็จะมีไมโตคอนเดรียน้อยหรือว่ามีโรงงานเผาเนี่ยน้อยนะครับเป็นเม็ดแฟตก้อนใหญ่ๆอยู่ในเซลล์นะครับและพบโปรตีนตัวหนึ่งอยู่ในนั้นก็คือเลปตินเดี๋ยวหมอจะมาบอกต่อเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับตัวไวท์แฟตเนี่ยชอบเก็บแคลอรี่ที่เรากินส่วนเกินเข้าไปแล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายเขามีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็อย่างที่เรารู้แหละครับไขมันมากก็ก่อให้เกิดโรคอ้วนโรคความดันโรคไขมันโรคหลอดเลือดตีบโรคหลอดเลือดแตกข้อดีคือเอาไว้กันกระแทกใช่ไหมฮะไขไม่มีก้นเลยไขไม่มีแฟตเลยเวลาล้มก็เจ็บไขมีปุ๊บก็กันกระแทกนะครับจริงๆเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาให้มีไขมันพอสมควรนะครับมีประมาณหนึ่งกำลังดีก็ช่วยเผาผลาญช่วยสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายช่วยคุมนั่นนี่ให้ดีช่วยป้องกันกระแทกแต่ปัจจุบันเนี่ยเราออกกำลังกายน้อยกินเยอะกินผิดก็เลยมีมากเกินไปนะครับตัวไวท์แฟตก็เลยหลั่งฮอร์โมนเจ้าปัญหาออกมาถึงพระเอกของวันนี้นะครับเซลล์ไขมันเนี่ยหลั่งฮอร์โมนหลักๆออกมาสำคัญเนี่ยอยู่ 3-4 ตัวนะครับมีหลายตัวมากนะเขาวิจัยกันเยอะวันนี้หมอจะสรุปให้ฟังสัก 3-4 ตัววันนี้เราจะได้การบ้านไปนะครับไปนั่งอ่านไปนั่งค้นไปนั่งดูซิว่าเราจะได้เข้าใจร่างกายเราล่ะนะครับถ้าใครที่ไม่อ้วนก็จะได้ศึกษาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองอ้วนถ้าใครอ้วนแล้วนะครับก็จะได้รู้ว่าโอ้เขาอยู่ในร่างกายเราจะได้ช่วยในการจัดการกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับฮอร์โมนตัวที่1ชื่อว่าเลปตินนะครับเลปตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลั่งมาจากเซลล์ไขมันค้นพบในปี 1994 คริสตศักราชนะครับเป็นกรดอะมิโนแอซิดรวมกันสัก167ตัวนะครับตัวเนี้ยหลั่งออกมาจากเซลล์ไขมันส่งสัญญาณไปที่ไฮโปทาลามัสในสมองแล้วบอกเขาว่าเราอิ่มแล้วนะครับเราอิ่มแล้วนะบางคนเรียกฮอร์โมนตัวนี้ว่าฮอร์โมนอิ่มแต่ความเข้าใจเนี่ยยังต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับว่าของบางอย่างเนี่ยไม่ได้ตรงมาแปลว่าเยอะดีน้อยดีบางตัวใช่บางตัวไม่ใช่นะครับตัวเลปตินเนี่ยเวลาเรามีเซลล์ไขมันเยอะๆเนี่ยเขาจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเพื่อบอกสมองว่ามีไขมันอยู่เท่าไหร่แสดงว่าคนที่อ้วนมากไขมันเยอะจะหลั่งฮอร์โมนเลปตินเยอะคนที่ผอมๆไม่มีไขมันเลยก็จะหลั่งฮอร์โมนเลปตินน้อยนะครับงั้นฮอร์โมนตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมเรื่องพลังงานเรื่องแคลอรี่ที่เรากินนะครับถ้าเราอ้วนมากเลปตินก็จะเยอะถ้าเราไม่อ้วนเลปตินก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนเรามีเซลล์ไขมันเยอะหลั่งฮอร์โมนเลปตินออกมาเยอะสัญญาเลปตินขึ้นไปถึงสมองปุ๊บสมองก็จะรู้ว่าอ้อต้องอิ่มได้แล้วสมองก็จะสั่งการให้เราทานน้อยลงแล้วก็เผาเยอะขึ้นเพื่อไม่ให้ไขมันเยอะเกินไปนะครับกลับกันเวลาคนเราที่ไม่อ้วนนะครับเลปตินก็ไม่เยอะนะครับพอเลปตินน้อยลงไปมากๆร่างกายก็จะสั่งให้ทานมากขึ้นแล้วก็อย่าไปเผาเขาเยอะนะร่างกายก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า negative feedback คือตัวไหนเยอะตัวนั้นก็ปรับน้อยตัวไหนน้อยตัวนี้ก็ปรับเยอะนะครับแต่ในคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอินซูลินครับคือเลปตินหลั่งออกมาเตือนบ่อยๆว่าอิ่มได้ละอิ่มได้ละติดต่อกันเป็นเวลานานแล้วเซลล์ไขมันก็เยอะก็เกิดภาวะดื้อต่อเลปตินนะครับก็คือเลปตินมาเตือนแหละว่าให้หยุดกินแต่เป็นนานเนี่ยฮะเตือนไปก็เริ่มไม่ฟังเตือนไปก็เริ่มไม่ฟังถึงจุดหนึ่งก็เกิดภาวะเลปตินรีสิสแตนต์หรือว่าดื้อซะแล้วนะครับเมื่อเขาเตือนแล้วเราไม่หยุดหรือเราไม่อิ่มเราเป็นไงครับเราก็ยิ่งหิวกว่าเดิมกินเยอะกว่าเดิมเผาผลาญน้อยกว่าเดิมการอยากออกกำลังก็น้อยกว่าเดิมนะครับคราวนี้คิดภาพตามคนที่ไขมันเยอะๆน้ำหนักเยอะนะครับแล้วเราลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วพอเราลดน้ำหนักเสร็จปุ๊บไขมันก็ต้องน้อยลงใช่ไหมครับพอน้อยลงปุ๊บตัวเลปตินเนี่ยก็ตกตามไปด้วยพอตกลงไปปุ๊บเขาก็ส่งสัญญาณไปที่สมองว่า
ให้กินเยอะขึ้นอีกนี่คือที่มาของโยโย่เอฟเฟกต์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลดน้ำหนักเร็วเกินไปไม่ดีนะครับต้องค่อยๆลงต้องค่อยๆลงอย่างมีคุณภาพให้มั่นใจว่าสิ่งที่ลดลงไปเนี่ยเป็นไขมันด้วยไม่ใช่น้ำไม่ใช่ปัสสาวะไม่ใช่กล้ามเนื้อไม่ใช่มวลกระดูกเพราะฉะนั้นการลดเร็วเกินไปเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ให้เกิดโยโย่จากตัวฮอร์โมนเลปตินนี่แหละครับนะพอเวลาเราเกิดภาวะเลปตินรีสิสแตนต์หรือว่าดื้อต่อเลปตินเนี่ยก็จะก่อให้เกิดโรคเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอักเสบในร่างกายก็จะเยอะขึ้นเพราะเซลล์ไขมันหลั่งการอักเสบออกมานะครับเซลล์ไขมันต่างๆไหลไปในเลือดนะครับไปเกาะอยู่ตามผนังไขมันไปเกาะอยู่ตามตับไปเกาะแทรกอยู่ในลำไส้ไปแทรกอยู่ในตับอ่อนนะครับคนที่อ้วนๆยุบอ้วนๆบ่อยๆนี่ไม่ดีมากๆจะคุมน้ำหนักหรือลดได้ยากยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจจะคุมน้ำหนักแล้วลดลงไปจนหุ่นดีได้แล้วจงรักษาความดีนั้นไว้ให้นานๆนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารที่แพ้นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม IgG4 Food Intolerance หรืออาหารที่แพ้เพราะทานเยอะเกินไปแล้วย่อยไม่ดีร่างกายไม่ดีคนแพ้อาหารประเภทต่างๆเนี่ยกินเข้าไปยิ่งอักเสบยิ่งแพ้ยิ่งก่อให้เกิดโรคอ้วนนะครับงั้นทฤษฎีการลดเลปตินหรือว่าการทำให้เลปตินเราเนี่ยดีหรือออกฤทธิ์มีประสิทธิภาพไม่เรียกว่าลดดีกว่าเนาะเพราะว่าน้อยเกินก็ไม่ดีมากเกินก็ไม่ดีต้องทำงานเหมาะสมเนี่ยก็คือ1นะครับต้องลดรอบเอวต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีโดยเฉพาะไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปนะครับโดยเฉพาะทรานส์แฟตแล้วก็ไขมันอิ่มตัวต่างๆโดยเฉพาะไขมันจากสัตว์เนี่ยต้องระวังมากๆจากเนื้อมันจากนมมันจากไข่มันเนี่ยต้องทานแต่พอดีทานแต่น้อยนะครับแล้วทานโปรตีนจากพืชให้เยอะทานโปรตีนจากปลาให้มากนะครับแล้วก็ต้องสำคัญที่สุดครับอะไรครับการนอนนะครับใครฟังในตอนที่แล้วเนี่ยหมอจะพูดเรื่องการนอนกับเลปตินนะครับเวลาคนเราเนี่ยนอนดึกนะครับเมื่อเรานอนดึกปุ๊บวันต่อมาฮอร์โมนเลปตินเนี่ยจะลดลงพอลดลงปุ๊บแสดงว่าจะทำให้เราหิวนะครับถ้าฮอร์โมนเลปตินมีระดับที่เหมาะสมก็จะอิ่มปกติแต่พอเรานอนน้อยปุ๊บวันรุ่งขึ้นเลปตินหลั่งน้อยเลปตินหลั่งน้อยเราก็จะอยากทานมากขึ้นแสดงว่าการนอนน้อยนะครับในการวิจัยที่หมอบอกนอนไม่ถึง 5-6 ชั่วโมงติดต่อกัน5วันจะอยากกินแคลอรี่มากขึ้นวันละ300แคลอรี่300แคลอรี่โอ้โหอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นเยอะเลยล่ะครับนะครับอันนี้คือฮอร์โมนเลปตินหรือที่เขามีชื่อย่อว่าฮอร์โมนอิ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้นนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นฮอร์โมนจากไขมันเหมือนกันแต่เป็นฮอร์โมนดีนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะดิโปเนกตินนะครับ ADIPONECTIN นะครับอะดิโปเนกตินค้นพบหลังจากเลปตินได้ปี 1995นะครับเป็นอะมิโนแอซิดหรือโปรตีนต่อกัน244ตัวนะครับพบมากในไหนครับฮอร์โมนดีในตับและกล้ามเนื้อนะครับแสดงว่าตับกับกล้ามเนื้อเนี่ยทำหน้าที่เผาผลาญไขมันนั่นเองนะครับอะดิโปเนกตินรีเซปเตอร์1ตัวรับอยู่ที่กล้ามเนื้ออะดิโปเนกตินรีเซปเตอร์2ตัวรับอยู่ที่ตับนะครับถ้าไขมันโยๆเป็นโรคอ้วนอะดิโปเนกตินก็จะน้อยนะครับถ้าแข็งแรงหุ่นดีอะดิโปเนกตินก็จะเยอะนะครับตัวนี้ตรงไปตรงมานะครับเยอะคือดีน้อยคือไม่ดีไม่เหมือนเลปตินไม่เหมือนอินซูลินที่น้อยเกินก็ไม่ใช่ว่าจะดีเยอะเกินก็ใช่ว่าจะดีอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยถึงจะทำให้บาลานซ์ร่างกายได้นะครับถ้าอะดิโปเนกตินเยอะก็จะเพิ่มการเผาผลาญไขมันโดยเฉพาะในตับในกล้ามเนื้อก็จะเผากันเหมือนโรงงานเผาแฟตออกจากร่างกายนะครับถ้าอะดิโปเนกตินน้อยปุ๊บก็จะทำให้อินซูลินทำงานไม่ดีทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนทำให้เกิดภาวะเบาหวานทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับนะครับหรือจะเกิดจากเหล้าก็ดีเกิดจากไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็ดี NAFLD ก็คือไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากสุรานะครับชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า Non-alcoholic fatty liver disease ก็คือไขมันพอกตับที่เกิดมาจากกินชาไข่มุกเยอะเกินกินขนมนมเนยเยอะเกินกินขาหมูกินมันหมูกินเนื้อวากิวกินโอ้โหเยอะแยะมากมายซีฟู้ดหัวกุ้งไข่ปูหอยนางรมเยอะไม่ได้นะครับเยอะเป็นพิษนะครับน้อยไปก็ตึงเกินเดี๋ยวจะเครียดอีกนะครับถ้าเมื่อไหร่อะดิโปเนกตินน้อยก็จะเกิดการอักเสบครับโดยเฉพาะสาร CRP หรือการอักเสบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในร่างกายเนาะโอ้วันนี้เรารู้จักหลายตัวเลยนะครับอีกตัวหนึ่งแถมท้ายไว้หน่อยคือลีซิสตินนะครับลีซิสตินค้นพบปี 2001นะครับเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากไขมันเหมือนกันตัวนี้เยอะไม่ดีคนเป็นโรคอ้วนเยอะๆก็จะมีลีซิสตินเยอะๆมีการอักเสบเยอะนะครับ
ตัวสุดท้ายก่อนจบวันนี้ชื่อว่าเกอร์ลินนะครับเกอร์ลินเนี่ยหลั่งจากกระเพาะอาหารนะครับเรียกชื่อเล่นว่าฮอร์โมนหิวเวลาเราก่อนกินเราจะหลั่งเกอร์ลินออกมาเยอะเพราะเราหิวจะหลั่งออกมาเยอะพอเราทานเสร็จปุ๊บเกอร์ลินก็จะหยุดหลั่งเราก็หยุดกินนะครับเพราะฉะนั้นก่อนกินจะเพิ่มสูงแล้วพอทานเสร็จก็จะลดลงแต่คนอ้วนเป็นไงครับคนอ้วนกินเยอะบ่อยๆกินเยอะบ่อยๆก่อนกินเกอร์ลินสูงพอหยุดกินปุ๊บเกอร์ลินไม่ลดนะครับพอไม่ลดปุ๊บก็ไม่หยุดกินสิครับก็กินต่อทานต่อทานต่อเพราะฉะนั้นอาหารที่ทำให้เกอร์ลินทำงานผิดปกติเนี่ยก็คือพวกน้ำอัดลมนะครับอะไรที่น้ำตาลเยอะๆนะครับผสมไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปเข้าไปหรือน้ำตาล HFCS เนี่ยเราอ่านในเลเบลเนี่ยจะมีอยู่เยอะเลยในฉลากเนี่ยว่าเป็นน้ำตาลที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานะครับทำให้หวานกับปกติทำให้อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยประหยัดไปได้แต่ทำให้กินยังไงก็ไม่อิ่มสักทีกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยก็ก่อให้เกิดภาวะโรคอ้วนนะครับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาว่าในตอนปฐมบทของโรคอ้วนเนี่ยหมอมาเล่าให้หลายๆท่านนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหมอนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์นะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายเราได้นะครับเพราะทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะรู้เพราะนี่คือสิ่งที่มนุษย์วิจัยลงไปลึกเพื่อบอกให้ทุกคนฟังว่าร่างกายเราทำงานอย่างไรถ้าเราเข้าใจเขาเราจะไม่ยั่วยุเขาเราจะไม่ประมาทเรื่องนี้และเราจะมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพนะครับลดโอกาสการนอนบนเตียงลดโอกาสการนั่งรถเข็นไม่ต้องให้ลูกหลานมาลำบากนั่งดูแลเราไม่เป็นภาระใครอายุยืนยาวแบบมีคุณภาพล้างก้นได้เดินได้ทานอาหารได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆได้จำลูกจำหลานได้นี่คือความปรารถนาสูงสุดของหมอเนี่ยอยากจะให้ทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยสุขภาพดีอายุยืนยาวแบบมีคุณภาพนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบนะครับตอนนี้ไว้เท่านี้และเดี๋ยวตอนหน้าเรามาคุยกันต่อเรื่องโรคอ้วนเนี่ยเราต้องคุยกันยาวทีเดียวนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านวันนี้นะครับขอบคุณครับ